สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการที่สมัครเข้าร่วมงานโควิด2020นะครับเริ่มเลยคือเข้าเว็บไซต์นะครับของตัวโควิดนะครับจากนั้นนะครับกดคลิกเข้าไปนะครับเราเลื่อนนะครับไปหาตรงในหัวข้อนะครับที่เป็น Online Registration นะครับและกดที่ Online Registration Link นะครับจากนั้นนะครับทำการกรอกฟอร์มปกตินะครับใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่ทำงานนะครับอีเมลนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับอีเมลอันนี้ที่กรอกนะครับต้องเป็นอีเมลอันเดียวที่จะใช้จ่ายใน PayPal ด้วยและก็ตัวอีเมลตัวนี้จะใช้เป็นรหัส User นะครับเพื่อทำการล็อกอินเข้าร่วมคอนเฟอเรนซ์ออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้อีเมลที่ใช้ได้จริงนะครับนั้นครับสัญชาตินะครับอันนี้เราจะสามารถทำใบสำคัญรับเงินให้ได้นะครับโดยชื่อให้กรอกช่องนี้นะครับส่วนที่อยู่ให้กรอกช่องนี้นะครับโดยเอกสารนะครับจะส่งหลังจากงานสัมมนาที่เสร็จแล้วนะครับเป็น Electronic Invoice นะครับผมจากนั้นนะครับถ้าท่านเป็นสัตวแพทย์คนไทยแล้วก็ต้องการ CE ให้คลิกเลือกว่าใช่นะครับจากนั้นก็กรอกข้อมูลนะครับเพื่อรับนะครับ CE นะครับโดย CE นะครับจะได้ต่อเมื่อท่านเข้าร่วมสัมมนานะครับแล้วก็ฟังมากกว่า80%ถึงได้นะครับโดยผลนะครับในการที่ว่าท่านใดได้บ้างได้คะแนนตรงนี้นะครับก็จะประกาศที่หน้าเว็บไซต์นะครับกรอกให้เรียบร้อยนะครับนี่ตามตัวอย่างนะครับนะครับจากนั้นนะครับการลงทะเบียนนะครับผมขอกล่าวว่าจะมีการลงทะเบียนใน2รูปแบบนะครับแบบแรกเลยก็คือท่านจ่ายที่ราคา 1,200 บาทครับสามารถเข้าได้ทุกห้องเลยนะครับที่เราสัมมนาเพราะว่าใน1วันเนี่ยจะมีทั้งหมด5ห้องนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือแบบซื้อแทร็กเดียวนะครับแทร็กแค่ครึ่งวันนะครับในราคา300 บาทนะครับเดี๋ยวผมอธิบายด้วยรูปนี้นะครับอย่างเช่นงานสัมมนาโควิดนะครับก็จะมี2วันนะครับแล้วก็จะเป็น track นะครับ1 2 3 4 5นะครับเปิดพร้อมในเวลาเดียวกันนะครับมันถ้าท่านจ่ายอยู่ที่ 1,200 บาทท่านสามารถเข้าได้ทุก track เลยนะครับแล้วก็แต่ถ้าท่านจ่ายแค่เลือกแค่ track เดียวอย่างนี้นะครับต้องการฟัง1 track ก็จะมี3 present นะครับท่านก็จะเสียเพียง300 บาทนะครับแล้วก็เลือกอีก1 track ก็เสียเพียง300 บาทอีก1 track ก็อีก300 บาทนะครับโดยเป็นลักษณะนี้นะครับโดยท่านต้องจำราคาที่ท่านต้องจ่ายนะครับเพื่อที่จะไปกรอกใน PayPal นะครับโดยหลักการเลือกก็คือถ้าใช้เป็น all track เนี่ยก็คือเลือกอันเดียวจบเลยนะครับแต่ถ้าไม่นะครับท่านก็เลือก track ที่ท่านต้องการนะครับว่าเป็น track ที่เท่าไหร่นะครับโอเคนะครับจากนั้นนะครับ type ของ registration ของท่านจะเป็น general person นะครับอันนี้ถ้าลืมแล้วเขาจะบอกนะครับจากนั้นนะครับพอจะ submit นะครับอันนี้นะฮะเราจะเห็นว่าเรามี request พิเศษไหมนะครับก็สามารถกรอกที่ช่องนี้ได้นะครับอันนี้ให้ยอมรับกฎทั้งหลายนะครับช่องนี้ไม่ต้องกรอกนะครับจากนั้น submit ครับการทำงานของท่านยังไม่เสร็จนะครับหลังจากนี้ท่านสมัครแล้วแต่ท่านยังไม่ได้จ่ายนะครับเมื่อท่านต้องการจ่ายนะครับกดลิงก์ตรงนี้นะครับคือ PayPal มีตัวนี้นะครับจากนั้นหน้า PayPal จะขึ้นมานะครับจากนั้นท่านก็ใส่จำนวนเงินนะครับที่ท่านต้องการจ่ายอย่างที่ท่านจำได้ว่าท่านจ่ายเท่าไหร่นะครับถ้าท่านเลือกทั้งหมดก็จ่ายไปที่ 1,200 บาทนะครับจากนั้นก็คือคลิก next ไปนะครับจากนั้นก็คือเข้าระบบของ PayPal อย่างที่ผมบอกนะครับอีเมลสำคัญมากนะครับต้องเป็นอีเมลเดียวนะครับกับที่ท่านต้องการสมัครเพื่อเราจะได้รู้ว่าท่านได้จ่ายเงินแล้วนะครับผมโอเคนะครับเมื่อท่านเสร็จขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน7วันนะครับในการยืนยันนะครับสถานะของท่านนะครับโดยสถานะของท่านนะครับสามารถเข้ามาเช็คที่โควิดตรงนี้ได้นะครับด้านล่างสุดนะครับจะเป็นส่วนของ status checking นะครับมันจะเป็นไฟล์ Excel นะครับท่านก็จะเจอชื่อของท่านอยู่แล้วก็ดู status ว่าเป็น complete นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโดยถ้าท่านลืมจ่ายเงินจากคลิกลิงก์ตรงนั้นนะครับในส่วนของ
registration ตรงนี้นะครับก็จะมีลิงก์ให้นะครับมีลิงก์ตรงนี้ pay for Quvic ตัวนี้ก็จะลิงก์เข้าไปที่ PayPal เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับถ้าท่านมีปัญหาอย่างไรนะครับให้ท่านติดต่อมาสอบถามได้นะครับที่อีเมลตัวนี้นะครับ quvic2020@gmail.com นะครับขอบคุณมากครับ